ส่วนมากผมจะไม่ให้กิ่งมันทับกันนะครับเพื่อนๆถ้ามันออกมาเป็นก้างปลาข้างออกข้างเป็นก้างปลาเนี่ยผมจะหักทิ้งนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมช่อง Afterwork กันอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้แปลงฝรั่งอายุ3 เดือนนะครับก็ได้เลิกตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูต้นฝรั่งนะครับเพื่อนๆต้นฝรั่งก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีเผือกแซมระหว่างต้นฝรั่งนะครับนี่อันนี้ได้เด็ดยอดนะครับเพื่อนๆมันก็เลยสั้นนะครับนี่อันนี้ก็ทำการเด็ดยอดแล้วก็กำลังจะมียอดชุดใหม่ขึ้นมานะครับเด็ดยอดเพื่อสร้างกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเราไม่เด็ดยอดนี่กิ่งมันก็จะยาวนะครับกิ่งไม่เยอะนะครับผมไว้กิ่งไม่เยอะก็ตามความเหมาะสมนะครับไว้กิ่งไม่เยอะผมไว้แค่2 กิ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าตามความเหมาะสมถ้าต้นเล็กอย่างนี้ผมก็ไว้กิ่งแค่2 กิ่งนะครับแล้วก็เด็ดยอดส่วนแบบนี้เนี่ยน่าจะซ่อมนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอนทิ้งนี่นะครับส่วนใหญ่ก็ต้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็มีกิ่งใหม่ขึ้นมามันก็จะมีดอกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเจอก็เด็ดทิ้งนะครับที่มีดอกเนี่ยเอาไว้ไม่ได้อันนี้ผมเด็ดยอดแล้วนะครับก็ยอดขึ้นมาใหม่นะครับถ้ากิ่งไหนแข็งแรงมันก็จะขึ้น2 ยอดนะครับแบบนี้นะครับมี2 ยอดบางคนเขาจะนับใบนะครับ4 คู่ใบแล้วก็ตัดยอดนะครับ4 คู่ใบแล้วก็ตัดยอดแต่ผมไม่ได้ตายตัวนะครับว่าจะ4 คู่ใบเป๊ะๆนะครับก็ดูลักษณะความแข็งแรงนะครับถ้าดูแล้วกิ่งมันใหญ่ก็4 ใบนะครับแต่ถ้ากิ่งมันเล็กไม่แข็งแรงผมก็2 คู่ใบผมก็ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อันนี้ต้นนี้ไม่สวยนะครับเพราะว่าบางกิ่งมันก็ไม่แข็งแรงนะครับแต่ยอดกำลังขึ้นนะครับเราก็ต้องให้เวลาเข้าหน่อยนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้กำลังแตกนะครับก็4 คู่ใบแล้วก็ตัดนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับถ้าเราตัดมันก็จะ1 กิ่งมันก็จะกลายเป็น2นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เพิ่งตัดยอดนะครับเพิ่งตัดยอด3 เดือนกว่าๆนะครับปลูกจากกิ่งตอนหรือว่าตุ้มตอนนะครับยังไม่ได้ชำลงถุงดำนะครับส่วนถุงดำที่เห็นวางอยู่ตรงนั้นก็คือถุงดำที่ผมเพาะต้นมะละกอกับเผือกนะครับยังไม่ได้เก็บขึ้นไปก็เลยวางทิ้งไว้ตรงนี้ตัดหญ้าก็เลยเอาไปกองไว้ตรงโคนต้นฝรั่งนะครับการไว้กิ่งนะครับเพื่อนๆการไว้กิ่งของผมก็จะไว้แค่2 กิ่งหลักนะครับแบบนี้ลักษณะเหมือนง่ามหนังสติ๊กนะครับแล้วก็เด็ดยอดนับขึ้นมานะครับ4 คู่ใบแล้วก็เด็ดยอดนะครับบางต้นอาจจะไม่4นะครับผมจะดูขนาดของกิ่งถ้ากิ่งมันโตหน่อยก็4 คู่ใบนะครับถ้ากิ่งมันเล็กผมก็เอาแค่3 คู่ใบแล้วก็ตัดนะครับสาเหตุที่ไว้2 กิ่งนะครับมันก็มีสาเหตุหลายอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเนี่ยกิ่งพันธุ์มันมาเล็กนะครับผมก็คำนึงถึงกิ่งพันธุ์นะครับเขามีขนาดเล็กก็ต้องไว้แค่2 กิ่งเพราะว่าการนำอาหารมาเลี้ยงกิ่งเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับเพราะว่ากิ่งเล็กแล้วก็มีกิ่งใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไว้ดูนะครับอันนี้ลองไว้ดูก่อนถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวก็จะเด็ดออกนะครับเพื่อนๆนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับทรงสวยอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้เด็ดยอดแล้วนี่นะครับ1 2 3 4 คู่ใบแล้วก็เด็ด4 คู่ใบแล้วก็ตัดนะครับบางอันก็3 คู่ใบนะครับ
แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆไม่มีการตายตัวนะครับเพราะว่าก็ต้องดูสภาพของกิ่งถ้ากิ่งเขาแข็งแรงเนี่ย4 คู่ใบได้นะครับแต่ถ้ากิ่งเล็กๆเนี่ยถ้า4 คู่ใบผมว่ามันจะหนักไปนะครับมันก็จะอ่อนนะครับมันอ่อนก็เลยตัดแค่3 คู่ใบนะครับส่วนกิ่งใหญ่ก็4 คู่ใบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากิ่งเขาแข็งนะครับกิ่งใหญ่มันจะแข็งกิ่งเล็กมันจะอ่อนนะครับสาเหตุที่บางอันตัด3บางอันตัด4 คู่ใบนะครับส่วนมากผมจะไม่ให้กิ่งมันทับกันนะครับเพื่อนๆถ้ามันออกมาเป็นก้างปลาข้างออกข้างเป็นก้างปลาเนี่ยผมจะหักทิ้งนะครับถ้ามันชิดกันแต่ถ้ามันออกเป็นลักษณะอย่างนี้ออกไปชี้ตัวนี้ชี้ไปซ้ายตัวนี้ชี้ไปขวาซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้เนี่ยผมจะเก็บไว้นะครับเพราะว่ากิ่งมันจะไม่เบียดกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็จะไว้4 กิ่งนะครับก็แล้วแต่นะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคการไว้ที่ไม่เหมือนกันนะครับมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับส่วนมากผมจะไว้กิ่งข้างบนนะครับจะสังเกตว่าทุกต้นผมจะไว้กิ่งข้างบนนะครับกิ่งข้างล่างผมจะไม่เอาไว้เลยถ้ามันเกิดมาแบบนี้ผมก็จะเด็ดออกนะครับผมก็จะให้มันสูงเป็นต้นสูงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไว้กิ่งข้างบนนะครับคู่บนสุดนะครับคู่บนสุดกับคู่รองลงมานะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ผมก็จะไว้แบบนี้เพราะว่าผมอยากให้ต้นเขาสูงขึ้นมานะครับอยากให้ต้นเขาสูงขึ้นมาแล้วก็กิ่งอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันผมจะไว้ทรงเดียวกันหมดนะครับจะไว้ทรงเดียวกันหมดวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูการไว้กิ่งนะครับจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้วก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับในการตัดหญ้านะครับถ้าไม่ตัดหญ้ามันก็จะไม่เห็นมีแต่หญ้านะครับก็จะไม่เห็นชัดก็ตัดหญ้าออกแล้วเพื่อนๆจะได้เห็นทรงพุ่มได้ชัดเจนแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าแต่ละต้นเนี่ยผมจะไว้ทรงแบบนี้นะครับก็คือไว้กิ่งที่อยู่ด้านบนสุดแล้วก็ไม่งั้นก็กิ่งที่ถัดรองลงมาจากด้านบนสุดนะครับมันก็จะมีรอยตัดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกิ่งพันธุ์ก็จะมีรอยตัดอยู่ตรงนี้ผมก็จะไว้กิ่งแขนงบนสุดนะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับถัดลงมาข้างล่างเท่านั้นนะครับข้างล่างเนี่ยผมจะไม่เอาไว้นะครับสาเหตุที่ไม่ไว้กิ่งล่างนะครับเพื่อนๆพอมันให้ผลผลิตเนี่ยกิ่งมันก็จะโน้มลงมานะครับด้วยน้ำหนักของลูกฝรั่งเนี่ยกิ่งมันจะโน้มลงมานะครับส่วนไอตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับมันก็จะตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะโน้มลงมาเหมือนกันนะครับแต่มันจะไม่แตะพื้นนะครับแต่ไอตัวที่อยู่พื้นเนี่ยคิดว่ายังไงก็เวลาที่มันออกลูกมันก็ต้องแตะพื้นแน่นอนนะครับนี่นะครับการไว้ทรงต้นการไว้กิ่งผมก็จะไว้ลักษณะเดียวกันหมดนะครับคือไว้เฉพาะกิ่งที่อยู่ด้านบนสุดนะครับกิ่งที่อยู่ใกล้ๆโคนนี่ตัดทิ้งเดี๋ยวจะให้ดูการตอบสนองปุ๋ยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใส่ปุ๋ยปุ๊บนะครับใส่ปุ๋ยปุ๊บฝนตกปั๊บยอดมาเลยนะครับเพื่อนๆยอดเขาจะมาเลยแบบนี้นะครับอันนี้แสดงว่าระบบรากเขาแข็งแรงแล้วนะครับอันนี้ตรงยอดมันไม่เกิดไม่มีกิ่งนะครับก็เลยจำเป็นต้องไว้ถัดลงมาแบบนี้นะครับแต่ก็คอนเซปต์เดิมนะครับไว้ขึ้นมาอันล่างสุดนี่จะไม่เอาไว้นะครับอันนี้อาจจะเด็ดทิ้งนะครับแล้วเลือกเอากิ่งนี้ไว้แทนนะครับเพื่อนๆก็ถ้ามันเป็นก้างปลาก็จะให้มันเป็นก้างปลาสลับกันอย่างนี้นะครับซ้ายขวาซ้ายแบบนี้นะครับซ้ายขวาซ้ายแบบนี้หรือว่าอาจจะขวาซ้ายขวานะครับสลับ
ฟันปลากันนะครับไม่ให้มันขึ้นฝั่งเดียวนะครับถ้าขึ้นฝั่งเดียวกิ่งมันจะชนกันนะครับก็เลยไว้สลับกันนะครับกิ่งนี้ก็จะเด็ดทิ้งนะครับการไว้กิ่งนะครับก็คิดว่าแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนอาจจะชอบเตี้ยบางคนอาจจะชอบสูงนะครับเพื่อนๆก็สะดวกใครสะดวกมันบางคนก็สะดวกต้นเตี้ยๆบางคนก็สะดวกต้นสูงๆก็พิจารณากันเอาเองนะครับเพื่อนๆสำหรับผมก็ต้องการต้นที่มีลักษณะสูงพอประมาณนะครับก็คือเลยหัวนิดหน่อยเนี่ยพอเอื้อมถึงนะครับเวลาห่อมันก็จะทำงานไม่ลำบากผมก็จะไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเริ่มต้นทำสวนฝรั่งกิมจูแบบผมนะครับเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันนะครับก็ได้แวะเวียนเข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วก็ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะทำสวนฝรั่งผมก็จะพยายามหาสิ่งละอันพันละน้อยมาฝากเพื่อนๆนะครับบางอย่างอาจจะรู้แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วบางอย่างอาจจะยังไม่รู้ก็เสริมเพิ่มเติมกันไปนะครับความรู้เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะแชร์ความรู้แบ่งปันความรู้ให้การบ้างก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับตรงคำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ